สำหรับโลกดิจิทัลทุกวันนี้การที่เราจะได้รู้ว่าใครมีตัวตนเป็นคนสำคัญเป็นผู้นำทางความคิดหรือแฟชั่นที่มีคนชื่นชอบชื่นชมจนเกิดเป็นกระแสทำตามหรือบอกต่อมีเจ้าของสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆมาจ้างให้รีวิวสินค้าสามารถวัดได้จากจำนวนผู้ติดตามหรือยอดวิวยอดไลค์ในโซเชียลมีเดียต่างๆอย่าง IG TikTok หรือว่า YouTube ครับแต่สำหรับสมัยก่อนการที่ใครจะเป็นผู้นำเทรนด์เป็นแฟชั่นที่มีคนนับร้อยนับพันทำตามได้ต้องเป็นคนดังที่มีชื่อเสียงหรือเป็นระดับผู้นำที่บุกเบิกให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาคลิปนี้อับดุลไททูบเรียบเรียงข้อมูลจากบทความในเว็บไซต์ britannica.com พาไปทำความรู้จักกับอินฟลูเอนเซอร์ยุคเก่าที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจและอิทธิพลที่เขาและเธอได้ริเริ่มไว้และยังคงได้รับความนิยมมาจวบจนถึงปัจจุบัน1. เอมิลิอาโน ซาปาตาหนวดสไตล์เม็กซิกันภาพของคนไทยเราคุ้นตากับการไว้หนวดแบบนี้ก็คงเป็นนายจันหนวดเขี้ยวในตำนานชาวบ้านบางระจันและเอมิลิอาโน ซาปาตาผู้นำการปฏิวัติในเม็กซิโกในช่วงต้นศตวรรษที่ 20อาจจะไม่ใช่คนแรกที่มีหนวดเฟิร์มสวยงามแบบนี้แต่ว่าเขาเป็นผู้ที่ทำให้การไว้หนวดดกหนาเลยมุมปากตกแต่งตอนปลายให้เรียวแหลมได้รับความนิยมไปทั่วบ้านทั่วเมืองโดยเพราะใครๆก็อยากเป็นเหมือนกับฮีโร่คนนี้ที่ต่อสู้เพื่อคนยากจนชาวนาและชนพื้นเมืองให้มีที่ทำกินหนวดและตัวซาปาตาจึงเป็นทั้งสัญลักษณ์ของการมีอิสระเสรีความแข็งแกร่งและกล้าหาญจนกลายเป็นธรรมเนียมที่ผู้ชายชาวเม็กซิกันนั้นจะนิยมไว้หนวดและซาปาตานั้นก็นับเป็นหนึ่งในผู้มีอิทธิพลที่ทำให้หนวดสไตล์เม็กซิกันเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก 2. แอมโบรส เบิร์นไซด์หนวดแบบไซด์เบิร์นส์คำว่าไซด์เบิร์นส์มีความหมายว่าจอนหรือหนวดเคราข้างใบหูเป็นคำที่บัญญัติขึ้นมาใหม่ในชาวอเมริกันตามสไตล์การไว้หนวดอันเป็นเอกลักษณ์ของแอมโบรส เบิร์นไซด์ที่ปล่อยให้หนวดเคราและผมนั้นยาวจนเชื่อมต่อกันเป็นแพรแน่นอนว่าเบิร์นไซด์ไม่ใช่คนแรกที่ไว้หนวดแบบนี้แต่ด้วยความที่เขาเป็นนายพลที่มีบทบาทสำคัญในสงครามกลางเมืองของอเมริกันและต่อมาได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการรัฐโรดไอแลนด์ตลอดจนวุฒิสมาชิกเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและในช่วงศตวรรษที่ 19ที่การถ่ายภาพบุคคลกำลังได้รับความนิยมภาพของเบิร์นไซด์ที่ใส่ชุดเครื่องแบบผ้าเวสต์พอยต์พร้อมกับหนวดเคราที่ดูน่าเกรงขามที่ปรากฏให้เห็นทั่วไปทำให้นักการเมืองรายนี้เป็นที่จดจำรวมไปถึงหนวดเคราที่ได้รับการขนานนามว่าทรงไซด์เบิร์นส์ที่มาจากนามสกุลเบิร์นไซด์ของเขาในเวลาต่อมา 3. มอริส แฟรงค์สุนัขนำทางคนตาบอดมอริส แฟรงค์เป็นบุตรชายคนเล็กของครอบครัวที่ร่ำรวยในรัฐเทนเนสซีของสหรัฐอเมริกาเขาตาบอดหนึ่งข้างจากอุบัติเหตุขณะเรียนขี่ม้าเมื่อตอน6 ขวบและอีก10 ปีต่อมาแฟรงค์ก็ตาบอดสนิทมองไม่เห็นทั้งสองข้างในปี 1927 ตอนที่แฟรงค์อายุได้20 ปีเขาได้ยินเรื่องราวของโดโรธี ยูสติสที่ฝึกสุนัขพันธุ์เจอร์มันเชพฮาร์ดเอาไว้คอยช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ตาบอดในการใช้ชีวิตประจำวันในอังกฤษแฟรงค์จึงขอให้ยูสติสมาทำโครงการเดียวกันนี้ในสหรัฐโดยเริ่มต้นจากตัวของเขาเองก่อนด้วยความช่วยเหลือของสุนัขคู่ใจทำให้แฟรงค์ไปไหนมาไหนได้โดยอิสระช่วยเหลือตัวเองได้หลายอย่างและต่อมาแฟรงค์จึงแบ่งปันแนวคิดนี้สู่สาธารณะช่วยจับคู่ผู้พิการกับสุนัขและสนับสนุนโครงการนี้อย่างจริงจังจัดตั้งโครงการ The Seeing Eye ที่มีการพัฒนาต่อยอดดำเนินการฝึกและจัดหาสุนัขเพื่อผู้พิการมาจวบจนถึงปัจจุบันสำหรับในประเทศไทยศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์นักวิชาการด้านนิติศาสตร์ซึ่งเรียนจบจากสหรัฐเป็นคนแรกๆที่นำสุนัขมาใช้นำทางในเมืองไทยทั้งยังเป็นผู้รณรงค์สิทธิเพื่อผู้พิการเพื่อความเท่าเทียมในสังคมไทยอีกด้วย 4. สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 หน้าขาวกระจ่างใสช่วงเวลาที่ราชินีเอลิซาเบธที่ 1 ปกครองอังกฤษระหว่างปี 1558 ถึง 1603 นับเป็นยุคทองของอังกฤษทั้งในด้านการค้าศิลปะและวัฒนธรรมทั้งยังมีชัยชนะในศึกสงครามกับประเทศข้างเคียงในปี 1562 เกิดการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษซึ่งองค์ราชินีก็ทรงได้รับเชื้อเช่นกันเกิดเป็นตุ่มน้ำเหลืองทั่วร่างกายแม้จะรักษาจนหายแต่ก็มีรอยแผลเป็นนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่พระองค์เลือกที่จะทรงปกปิดแผลเป็นที่ปรากฏด้วยการใช้ตะกั่วผสมกับน้ำส้มสายชูทาลงบนใบหน้าจนคล้ายกับหน้ากากสีขาวราวกับตุ๊กตากระเบื้องเคลือบปกปิดใบหน้าของพระองค์จากผู้ที่เป็นมิตรและศัตรู
ในขณะเดียวกันเนื่องจากทรงเป็นผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดของบ้านเมืองในขณะนั้นจึงกลับกลายเป็นการสร้างมาตรฐานความงามแบบใหม่ของชนชั้นสูงใบหน้าที่ขาวเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความอ่อนเยาว์และความมั่งคั่งของผู้ที่ไม่ต้องทำงานกลางแดดซึ่งได้รับความนิยมจากสตรีชั้นสูงที่ทาหน้าเป็นสีขาวตามพระราชนิยมในเวลาต่อมา 5. กาเบรียล โคโค่ ชาแนลผิวสีแทนค่านิยมเรื่องผิวขาวเพิ่งจะเปลี่ยนมาสู่การนิยมผิวสีแทนเมื่อราว100 ปีมานี้เองเมื่อดีไซเนอร์ฝรั่งเศสชื่อดังกาเบรียล โคโค่ ชาแนลที่นอกจากจะปฏิวัติการออกแบบชุดเสื้อผ้าอ็อกเซสซอรี่ของแต่งตัวให้ผู้หญิงทุกคนดูดีทันสมัยแล้วเธอยังเป็นผู้นำเทรนด์ผิวสีแทนเกรียมแดดให้กับสาวๆอีกด้วยในช่วงที่เธอมีชื่อเสียงและออกเดทกับคนดังภาพของเธอมักปรากฏผ่านสื่อและเป็นที่สนใจของสาวๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 1923 ที่โคโค่ ชาแนลกลับจากวันหยุดพักผ่อนด้วยผิวสีน้ำตาลที่ผ่านการอาบแดดมาอย่างหนักได้เปลี่ยนค่านิยมความงามจากผิวขาวมาสู่ผิวสีแทนในทันทีนอกจากตัวโคโค่ ชาแนลจะไม่กลัวแดดแล้วเธอยังเลือกให้นางแบบผิวสีน้ำตาลใส่เสื้อผ้าของเธอเป็นประจำทำให้สาวๆคลั่งไคล้การมีผิวสีแทนกันทั่วหน้ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำให้ผิวเข้มขึ้นทันตาโดยไม่ต้องไปเสียเวลาออกแดดออกมามากมายตามความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 6. มาดาม เวลลิงตัน คูลชุดกี่เผาหวงหุยหลานเป็นลูกเมียเอกของข้าบดีจีนผู้มั่งคั่งในอินโดนีเซียและแต่งงานกับเวลลิงตัน คูลรัฐบุรุษคนสำคัญของพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งทูตและนักการเมืองซึ่งในเวลาต่อมาได้เคยดำรงตำแหน่งรักษาการผู้นำประเทศจีนในช่วงเวลาสั้นๆนั่นจึงทำให้มาดาม เวลลิงตัน คูลเป็นทั้งสตรีหมายเลขหนึ่งภรรยาทูตเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในสังคมชั้นสูงต้องพบปะผู้คนออกงานสังคมอยู่เสมอและจัดว่าเป็นผู้มีรสนิยมในการแต่งตัวดีทันสมัยเรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นไอคอนหรือผู้นำแฟชั่นในยุคนั้นตั้งแต่หัวจรดเท้าและสิ่งที่ทำให้เธอเป็นที่ยอมรับมากขึ้นไปอีกก็คือการเป็นผู้ประยุกต์เอาชุดกี่เผาที่ผู้หญิงจีนใส่กันทั่วไปมาทำให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นด้วยการทำให้เหมือนกับชุดเดรสที่พอดีตัวมีขนาดสั้นลงกว่าเดิมผ่าด้านข้างกระโปรงทำให้ชุดกี่เผากลายเป็นชุดที่สาวจีนทุกคนหันมาใส่กันจนเป็นเสมือนชุดประจำชาติและชื่อของเธอนั้นก็ได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้ปฏิวัติการแต่งตัวของหญิงจีนแม้ในยุคต่อมาพรรคคอมมิวนิสต์จะเข้มงวดและทำให้การแต่งกายของสาวจีนเปลี่ยนแปลงไปแต่ชุดกี่เผาสไตล์มาดาม เวลลิงตัน คูลก็ยังได้รับการสานต่อโดยสาวฮ่องกงและไต้หวันแล้วกลับมาได้รับความนิยมจวบจนถึงปัจจุบัน 7. ควีน วิกตอเรียธรรมเนียมชุดแต่งงานสีขาวสำหรับทุกวันนี้เราคุ้นชินกับการที่เจ้าสาวมักจะใส่ชุดสีขาวในวันแต่งงานธรรมเนียมนี้เพิ่งจะได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายในยุคของพระราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษก่อนหน้านั้นเจ้าสาวส่วนใหญ่สามารถเลือกใส่ชุดสีแบบใดก็ได้ในวันสำคัญของตนหรืออาจจะเป็นชุดพื้นเมืองตามประเพณีดั้งเดิมและควีนวิกตอเรียก็ไม่ได้เป็นเจ้าสาวคนแรกในโลกที่ใส่ชุดสีขาวแต่พระองค์ทรงเป็นผู้นำเทรนด์ด้วยฉลองพระองค์ชุดเดรสลูกไม้สีขาวเปิดไหล่ที่งดงามหมดจดทรงอภิเษกกับเจ้าชายอัลเบิร์ตในปี 1840 ขณะที่มีพระชนมายุ 20 พรรษาแต่ในยุคนั้นการถ่ายภาพยังไม่ก้าวหน้าทั้งคู่เพิ่งจะใส่ชุดเดิมมาฉายพระรูปร่วมกันอีกครั้งในอีก 14 ปีต่อมาหลังจากมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม 8 พระองค์เมื่อภาพเผยแพร่ออกไปผ่านหนังสือพิมพ์ก็ยิ่งทำให้ทั่วโลกชื่นชมชุดแต่งงานสีขาวของพระองค์ซึ่งปัจจุบันเก็บรักษาเป็นทรัพย์สินของราชสำนักได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และร่ำรวยเพราะในยุคนั้นการใส่เสื้อผ้าสีขาวจะเปื้อนสกปรกง่ายและต้องซักรีดด้วยวิธีพิเศษจึงเป็นธรรมเนียมเฉพาะในหมู่ชนชั้นสูงก่อนจะค่อยๆได้รับความนิยมในเวลาต่อมาแม้กับสามัญชนคนทั่วไป 8. พระเจ้าหลุยส์ที่ 14วิกผมและรองเท้าส้นสูงพระเจ้าหลุยส์ที่ 14เป็นผู้ที่ทำให้วิกผมและรองเท้าส้นสูงนั้นได้รับความนิยมและแพร่หลายในหมู่ราชสำนักชนชั้นสูงโดยพระองค์ไม่ได้เป็นผู้คิดค้นวิกขึ้นมาคนแรกแต่พระราชบิดาคือพระเจ้าหลุยส์ที่ 13ได้เริ่มใส่วิกผมเป็นประจำในช่วงปี 1624 เพื่อแก้ปัญหาผมบางต่อมาในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14ในวัยหนุ่มทรงมีพระเกศาสีดำหนาตามธรรมชาติทำให้ข้าราชบริพารต่างพากันหาวิกมาใส่เพื่อให้มีทรงผมเหมือนพระองค์จนกลายเป็นธรรมเนียม
แต่ทว่าเมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ 14เจริญพระชนมายุได้35พรรษาก็เริ่มมีปัญหาเรื่องศีรษะเช่นเดียวกับพระราชบิดาและเพื่อไม่ให้ข้าราชบริพารบดบังรัศมีพระองค์จึงนำผมปลอมมาติดบนพระเศียรก่อนที่ในเวลาต่อมาการใส่วิกได้กลายเป็นสิ่งธรรมดาที่ทุกคนในราชสำนักฝรั่งเศสจะต้องมีและธรรมเนียมนี้ก็ยังแพร่หลายไปยังกษัตริย์ชาร์ลส์ที่2แห่งอังกฤษอีกด้วยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14ยังทรงเป็นผู้นำแฟชั่นรองเท้าส้นสูงเข้ามาในราชสำนักเดิมทีชาวเปอร์เซียออกแบบรองเท้าที่มีปลายแหลมเพื่อช่วยยึดกับอุปกรณ์บนอานม้าให้ขี่ม้าได้มั่นคงขึ้นแต่ราชสำนักฝรั่งเศสใช้รองเท้าส้นสูงเป็นสัญลักษณ์แทนฐานะในสังคมโดยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14ใส่รองเท้าส้นสูงเพื่อเสริมบุคลิกภาพให้โดดเด่นมากขึ้นโดยพระองค์ทรงมีความสูงไม่มากนักจากนั้นได้ออกกฎหมายว่าด้วยความสูงของส้นรองเท้าที่บ่งบอกถึงลำดับชั้นทางสังคมและจะต้องเป็นส้นที่มีสีแดงเท่านั้นและแน่นอนว่าพระราชนิยมนี้ก็แพร่หลายทั่วไปในเวลาต่อมาสำหรับคนที่ต้องตื่นเช้าทำงานหนักเจอกับความกดดันจนร่างกายเริ่มล้าผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับนี่เลย Dip CBD ตัวช่วยที่ทำให้การนอนของผมดีขึ้นมากเขาช่วยทั้งเรื่องของความผ่อนคลายลดปวดเมื่อยและทำให้หลับลึกจริงๆครับบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องพกติดกระเป๋าในช่วงนี้เลยใครอยากสนับสนุนผมลองสั่งไปใช้ดูครับสั่งง่ายๆแค่แอดไลน์สแกน QR Code นี้หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ